รถดีเซลรางขนำ1250นะครับคันที่2 1249และคันที่3 1114ครับกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่304ครับต้นทางจากลพบุรีไปทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงขณะนี้วิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟนครชัยศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ